วีออสครับต้องการเปิดรอบครับผมรอบ1,500การเปิดรอบ7,000ขึ้นครับก็จัดให้มันจัด7,500ครับน่าจะเป็นได้อีกหน่อยครับแล้วก็โดนลงสาไฟน้ำมันนิดหน่อยครับไม่เยอะครับเดิมคันนี้มันมีอาการเร่งไม่ค่อยออกสั่นตีก็กระตุกบ้างอันนี้ก็พุ่งนะครับพุ่งเลยนะครับเขียวโตนะครับคันนี้น่าจะโอเคครับเดี๋ยวให้ลูกค้าลองดูครับ